Morning Tuesday ครับทุกคนสวัสดีวันอังคารนะครับสวัสดีพายุวิภานะครับวันนี้วันแรกนะครับสำหรับพายุวิภาวันแรกสำหรับพายุวิภาที่จะขึ้นฝั่งเวียดนามนะครับอย่างเป็นทางการหลังจากที่เราเห็นนะครับในข่าวการปิดเกาะฮ่องกงนะครับมาเก๊าปิดเมืองปิดสนามบินปิดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับประชาชนทุกคนนี่แทบจะเดินถนนไม่ได้นะครับตัวปลิวลอยไปเลยเกาะไหหลำนะครับแล้วก็ทางตอนเหนือของเวียดนามฮานอยนะครับถล่มทลายกันมาแล้ว 2-3 วันที่แล้วนะครับวันนี้นะครับพายุวิภาจะขึ้นฝั่งเวียดนามอย่างเป็นทางการนั่นก็แสดงว่าเราจะโดนหางเลขนะครับเต็มๆเลยแม้จะไม่ใช่ตัวพายุโดยตรงนะครับแต่ว่าผลกระทบนะครับอันดับแรกเลยมืดฟ้ามัวดินแบบนี้นะครับที่นี่นะครับกบินบุรีปราจีนบุรีภาคตะวันออกประเทศไทยนะครับภาคตะวันออก8จังหวัดนะครับในล็อตนี้ไม่โดนทั้ง8จังหวัดนะครับที่ไม่อยู่ในรายชื่อที่จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายแบบหนักๆวันนี้นะครับก็มีระยองกับชลบุรีนะครับแล้วก็สระแก้วที่จะโดนฝนตก80%ของพื้นที่นะครับมี5จังหวัดใน8จังหวัดภาคตะวันออกครับส่วนจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงจริงๆเลยนะครับก็คือจังหวัดกาญจนบุรีนะครับหนึ่งเดียวทางภาคตะวันตกส่วนภาคตะวันออกนะครับสีแดงพื้นที่เสี่ยงจริงๆเลยมี2จังหวัดก็คือจันทบุรีและตราดครับ24 ชั่วโมงจากนี้นะครับอีก3จังหวัดอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็คือจังหวัดไล่ขึ้นไปนะครับนครพนมบึงกาฬและหนองคายนะครับคือจังหวัดพื้นที่สีแดงหรือพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับวันนี้เตือนกันเท่านี้จังหวัดก่อนนะครับนี่คือวันแรกของการขึ้นฝั่งนะครับของพายุวิภาครับขึ้นฝั่งเวียดนามนะครับซึ่งเราอยู่ห่างเวียดนามประมาณ100-200 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ไกลนะครับถ้าตัดขวางสี่แยกสามทหารกบินบุรีนะครับเช้าวันอังคารครับวันดีเดย์ก็ว่าได้นะครับกรุงเทพมหานครภาคกลางนะครับภาคอีสานนะครับวันนี้ฝนตกหนัก80%ของพื้นที่เลยทีเดียวครับส่วนที่เหลือฝนตกหนักนะครับ60%มีเพียงทะเลด้านอ่าวไทยนะครับก็คือภาคใต้ตอนล่างทางด้านอ่าวไทยที่ฝนตก40%ครับขอให้เป็นวันที่ดีนะครับทุกคนเป็นวันอังคารที่ดีมากๆเลยของทุกคนนะครับทั้งการใช้ชีวิตและการทำงานนะครับ